นะครับเรามาดูเรื่องของชมรมธุรกิจบัตรเครดิตบ้างนะครับชมรมธุรกิจบัตรเครดิตเนี่ยเขาอยู่ภายใต้สมาคมธนาคารไทยก็เคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับเรื่องของการปรับอัตราดอกเบี้ยชำระบัตรเครดิตขั้นต่ำนะครับเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อประมาณสักต้นปีเนี่ยนะครับโดยคุณอาทิตย์นะครับคุณอาทิตย์รุจิรวัตรประธานชมรมธุรกิจบัตรเครดิตบอกว่าสิ่งที่ผู้ให้บริการบัตรเครดิตกังวลจากการปรับเกณฑ์ชำระหนี้ขั้นต่ำเพิ่มขึ้นก็คือความสามารถในการชำระคืนเนื่องจากคนไทยเนี่ยมีการถือบัตรเครดิตเฉลี่ยคนละ3-4 ใบดังนั้นการปรับอัตราจ่ายขั้นต่ำจาก 5% เป็น 8% เนี่ยจะทำให้มีผลในทุกบัตรที่ถือก็คือเคยจ่ายเดือนละ 4,000 บาทเนี่ยครับบนกระดานเนี่ยนะครับบนหน้าจอเนี่ยเคยจ่ายเดือนละ 4,000 บาทเนี่ยนะจาก 5% 8% เนี่ยไอ้ 4,000 เนี่ยมันจะขยับขึ้นเป็น 8,000 มันจะขยับขึ้นเป็น 8,000 ไม่ได้หมายความว่ามันเพิ่มขึ้น 3% นะมันเพิ่มขึ้น 100% น้องอาร์มเห็นใช่ไหมครับเท่าตัวเลยนะทีนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับปีนี้จาก5เป็น8ใช่ไหมจ่ายเพิ่มขึ้น 100% ปีหน้าเนี่ยจาก8เนี่ยมันจะเป็น10แล้วถามดูซิไอ้เงินต้น 4,000 บาทเนี่ยนะครับที่เคยจ่าย 4,000 บาทเนี่ยมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ไม่ใช่เงินต้นนะประธานโทษเงินที่เคยจ่ายเดือนละ 4,000 มันกลายเป็น 8,000 แล้วถ้าขึ้นเป็น 10% เนี่ยมันจะขึ้นเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่นะครับอันนี้มันก็เป็นประเด็นเพราะฉะนั้นนะครับทางชมรมบัตรเครดิตก็เลยบอกว่าแหมมันก็ค่อนข้างที่จะน่ากังวลนะแต่ว่าไอ้การปรับเกณฑ์ชำระขั้นต่ำเนี่ยมันเป็นสอดคล้องกับแนวนโยบายในการแก้ไขหนี้ครัวเรือนถามว่าสอดคล้องยังไงนะครับการแก้ไขหนี้ครัวเรือนเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือว่าไม่ต้องการให้คนก่อหนี้เกินตัวนะครับดังนั้นเนี่ยชมรมบัตรเครดิตก็เตรียมติดตามดูแลผลกระทบนะครับจากการปรับเกณฑ์จ่ายขั้นต่ำในครึ่งแรกของปีนี้ก่อนว่าจะเป็นยังไงรอครึ่งปีเลยเหรอครึ่งปีนี่ผมว่านะครับต้องรอไปอีกไหมคะไม่คือครึ่งปีเนี่ยผมว่าลูกหนี้ตกชั้นพอสมควรนะน้องอามจะกลายเป็น NPL เนี่ยนะมันจะมีปัญหานะจ่ายไม่ไหวกันอันนี้เป็นเรื่องของบัตรเครดิตทีนี้ทางฝั่งธนาคารแห่งประเทศไทยว่าไงบ้างครับเมื่อวานที่ผ่านมาคุณสุวรรณีเองนะคะผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยท่านได้พูดถึงข้อเสนอของสภาพัฒน์ที่ต้องการให้ธปท.ผ่อนคลายมาตรการชำระขั้นต่ำบัตรเครดิต 5% ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งค่ะปัจจุบันเนี่ยปรับขึ้นมาอยู่ที่ 8% แล้วนะคะโดยคุณสุวรรณีเองมองว่าจะต้องหารือไปมองข้อดีข้อเสียเนื่องจากว่ารายจ่ายขั้นต่ำนานๆเนี่ยผลประโยชน์จะไปเกิดกับเจ้าหนี้และที่ผ่านมาผู้ประกอบการบัตรเครดิต11 รายยกตัวอย่างค่ะก็ได้ให้ความร่วมมือในการตัดวงจรหนี้ไปแล้วมีการปรับเปลี่ยนประเภทหนี้ไปลดวงเงินชำระไปอัตราดอกเบี้ยแล้วนะคะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ทางธนาคารเองนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองสามารถจับกลุ่มพนักงานธนาคารคนหนึ่งที่ขายข้อมูลลูกค้าให้กับบุคคลภายนอกธปท.ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบโดยต้องแยกเป็น2ประเด็นค่ะประเด็นที่1คือข้อมูลที่หลุดไปเนี่ยมีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากระบบหรือไม่ในกระบวนการมีการปกป้องข้อมูลการเข้าถึงและการนำข้อมูลไปใช้อย่างไรหรือประเด็นที่2คือเกิดจากพนักงานทุจริตซึ่งจากการดำเนินการตรวจสอบของทางธนาคารได้ให้เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวออกมีการฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วนะคะคุณสุวรรณีเองยังบอกต่อค่ะว่าได้เข้าไปดูพร้อมกับประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะและจะให้ธนาคารรายที่มีปัญหาดังกล่าวออกมาเล่ารายละเอียดที่เกิดขึ้นหากทุกอย่างมีความชัดเจนแล้วแต่ก็ยอมรับว่าถ้าเจอคนที่ตั้งใจมาโกงจริงๆป้องกันได้ยากค่ะแต่ธนาคารก็ต้องทำให้เห็นว่าจะมีการดำเนินการขั้นเด็ดขาดกับพนักงานเพราะถือว่าเป็นความผิดที่มีโทษร้ายแรงด้วยนะคะมันก็มีหลายประเด็นนะคะที่เมื่อวานที่ผ่านมาธปท.เนี่ยออกมาตอบคำถามเรื่องของพนักงานธนาคารหรือว่าจะเป็นเรื่องของการดูดเงินออกจากบัญชีที่มีประเด็นมาเหมือนกันนะคะก็ได้รับรายงานแล้วก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วซึ่งหากพบว่าเป็นความผิดพลาดของธนาคารก็ต้องให้การดูแลลูกค้าอย่างเต็มที่เหมือนกันค่ะนะครับถ้าเช่นนั้นเราไปดูกราฟิกกันหน่อย1.5ขอแผ่น2เลยครับพี่เดชครับ1.5แผ่น2ธนาคารแห่งประเทศไทยที่ย้อนกลับไปช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะนี่ไง BOT Policy Briefing นะครับเปิดแนวคิดนโยบายแบงก์ชาติผมหยิบมาเป็นบางเพจบางหน้าเลยครับไปดูกันอยากเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยของประเทศไทยไปหน้าต่อไปครับถ้าไปเทียบกับระดับโลกถือว่าอยู่ระดับที่ต่ำมากใช่ไหมคะคือเขาเปรียบเทียบทั้งหมด17ประเทศนะเส้นสีฟ้าเนี่ยก็คือประเทศไทยแล้วก็เปรียบเทียบกับสหรัฐอเมริกาก็คือ 5.5 นะครับดอกเบี้ยเขาอยู่ตอนนี้อยู่ 5.5 นะครับแล้วก็ของเราเนี่ยอยู่ที่ 2.5
นะก็คือมันต่างกันมาก จะเห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ยสูงกว่า3ประเทศในโลกใน3ใน17ประเทศเท่านั้นเองนอกนั้นเนี่ยต่ำเตี้ยนะครับต่ำกว่าเขาทั้งหมดเลยนะอันนี้ก็เป็นตัวเลขของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่นำออกมาโชว์เมื่อวันที่15 มกราคมที่ผ่านมาไปหน้าถัดไปความเสี่ยงนะครับทีนี้ความเสี่ยงไอ้ตัวนี้นะครับถามว่าอยู่ๆนรงค์ทำไมแบบเอาเรื่องนี้ขึ้นมานะครับเรื่องของตราสารหนี้จำได้ใช่ไหมครับที่เราเคยคุยกันว่าในปี2567ตราสารหนี้ภาคเอกชนครบกำหนดชำระประมาณ1 ล้านล้านบาทนะแล้วอย่างที่บอกว่าเป็นตัวเลขของธนาคารแห่งประเทศไทยเราไม่ได้พูดเองทีนี้มาดูมันจะมีสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีออกชมพูสีแดงก่อนนะคะก็คือสีเขียวเนี่ยเป็นตราสารหนี้ระดับ A บวก A up ก็คือสูงกว่า A นะอันนี้เขามีการตัดเกรดนะครับประมาณนั้นนะเป็นเครดิตเรตติ้งส่วน BBB Triple B เนี่ยนะครับสีส้มเนี่ยมันก็อยู่ตรงกลางเห็นใช่ไหมครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือสีชมพูสีแดงนั่นนะมันก็คือเป็น High Yield นะดูได้เลยว่านะครับตราสารหนี้ระดับนะครับ A up เนี่ยมันมีมากนะ Q1 Q2 Q3 Q4 เนี่ยนะครับสัดส่วนใน Q1 79% จาก100นะครับ Q2 เนี่ย84 Q3 75 Q4 72อันนี้ก็หมายความว่าที่มันลดลงเนี่ยอาจจะมีการครบกำหนดแล้วก็ชำระไปอะไรประมาณนี้นะครับอาจมีการครบกำหนดแล้วก็ค่อยๆย่อลงเรื่อยๆนะทีนี้มาดูไอ้ High Yield เนี่ยนะครับบนสุดเนี่ย 8% 7% 12% 14% ไอ้ตรงเนี้ยนะครับก็แน่นอนว่า High Risk High Return นะความเสี่ยงมันน่าจะสูงกว่านะครับสีเขียวกับสีส้มไหมนะครับอันเนี้ยประเด็นก็คือว่าถ้าสมมุติว่าถ้ามีการปรับอัตราดอกเบี้ยต่ำลงโอกาสที่บรรดาภาคเอกชนเนี่ยนะครับจะออกตราสารหนี้เนี่ยนะแล้วมันจะกลายเป็น default เป็นอะไรต่อมีอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เขาก็ห่วงอยู่แต่ว่าธนาคารในประเทศไทยเขาไม่ได้พูดนะแต่คนในวงการเนี่ยเขาพูดกันนะครับไปดูหน้าถัดไปครับนอกจากความเสี่ยงก็ต้องไปดูนะคะอันนี้มีประเด็นเรื่องของหนี้ครัวเรือนนะข้อ 6 เห็นไหมครับบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารประเทศไทยอัตราเพิ่มตั้งแต่ไตรมาสแรกก็คือ Q1 นะครับช่องขวาสุดอยู่ที่ 1.2 ล้านล้านนะ1.22 ล้านล้านพอ Q2 ไตรมาสที่2ขึ้นมาเป็น 1.26 ล้านล้านพอไตรมาสที่3มันขึ้นมาเป็น 1.29 ล้านล้านนี่ไตรมาสที่4ไม่ออกนะแต่มีความเชื่อกันว่านะครับตัวเลขเนี่ยมันจะสูงกว่า3ไตรมาสที่ผ่านมานะครับไปดูกันหน้าถัดไปครับทีนี้เราก็จะลงในรายละเอียดกันดูหน้าถัดไปครับนี่ต่อ GDP ที่ลดลงแต่ว่ามองก็ยังอยู่ระดับที่สูงอยู่ในสัดส่วนนี้ต่อ GDP นะครับคือบัตรเครดิตเนี่ยเห็นไหมครับสีแดงๆเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก 8% มั้งใช่แต่ว่าเจ้า 8% เนี่ยมันกลายเป็นนะครับมันกลายเป็นเขาเรียกอะไรความห่วงใยความห่วงกังวลของทั้งรัฐบาลของทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วเมื่อวานนี้นะครับสภาพัฒน์ก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยอีกแค่ 8% ต้องการดูสิแต่ว่าตัวเลขหนี้ครัวเรือนเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไงว่าเฉพาะบัตรเครดิตเนี่ยเพียงแค่ 8% เนี่ยยังห่วงใยยังขนาดนี้แล้วตัวอื่นล่ะเช่นที่อยู่อาศัยรถยนต์ส่วนบุคคลเพื่อธุรกิจวัตถุประสงค์อื่นๆอีกนะอีก 92% เนี่ยพวกนี้คุณไม่ห่วงกันเหรอคุณห่วงกันไหมแล้วที่ธนาคารแห่งประเทศไทยบอกที่คุณปิติดิษยทัศน์ท่านบอกว่าถ้ามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาแล้วเนี่ยนะครับไอ้ตัวเลขหนี้ครัวเรือนสัดส่วนหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไหมตัวอื่นๆอีกถ้าเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยเงินเฟ้อมันจะมาเนี่ยนะครับจะเอากันอยู่ไหมอันนี้มันเป็นประเด็นจริงๆนะมันเป็นประเด็นจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยขออนุญาตนะครับจริงๆตรงๆคือได้ข้อมูลพวกนี้ไปแล้วเนี่ยอย่าเอาไปหนุนศีรษะมันไม่สามารถที่ออสโมซิสเข้าไปแล้วมันจะมาแปลงผลให้คุณคิดได้คุณต้องเข้าใจคุณต้องทำเขาเรียกอะไรคุณต้องอธิบายกับตัวเองให้ได้ว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับคุณถึงจะเข้าใจว่าณเวลานี้เนี่ยนะครับสถานการณ์เศรษฐกิจไทยมันเป็นยังไงบ้าง